ราะอาชีพแพทย์หน้าที่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีช่วงเวลาที่ฉุกเฉินต้องอุทิศให้กับประชาชน คำตอบก็คือความซื่อสัตย์ครับ ปวดหัว เพราะว่ามันต้องเป็นคนดีหรือเปล่าผมเลยคิด ว่าอึดอัดอะรู้สึกอึดอัดไหมรู้สึกอึดอัดไปหมดเลยอะแล้วคนบาดเจ็บไปแล้วนะเขาไม่มีความรับผิดชอบแล้วอะผมว่าคนใหม่ก็ทำได้มึงอยู่ของเดิมมึงทำให้เกิดปัญหานี้ได้คนใหม่ทำไมจะแก้ปัญหาไม่ได้สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับนี่นั่งแบบนี้เป็นเรื่องราวของการทำข้อสอบอยู่แล้วตั้งแต่รอบก่อนเนี่ยทำข้อสอบทีแกตไปมีคอมเมนต์มามากมายเลยบอกว่าแบบอยากให้ทำข้อสอบอีกข้อสอบที่เลือกมาวันนี้เป็นข้อสอบที่คนเนี่ยเรียกร้องไปแบบต้นๆซึ่งตรงกับความฝันของวัยเด็กด้วยต้องบอกว่าในสมัยประมาณช่วงม.3 ขึ้นม.4 เนี่ยตอนเลือกสายเนี่ยผมตัดสินใจเลือกสายวิทย์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอยากเป็นหมอและอยากเป็นหมอผิวหนังด้วยพอเราเริ่มรักษาสิวแต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเราแบบอินด้วยนะอ่านพันทิปไปหาข้อมูลว่าสิวเกิดจากอะไรเกิดจากกลไกอะไรแล้วก็มีไปซื้อยาตามแบบร้านขายยาถูกๆตามวังหลังตามแบบศรีราชเพื่อรักษาสิวเองด้วยรู้ถึงสารยาอะไรประมาณนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นแพทย์ผิวหนังที่ดีได้ในอนาคตนี่เป็นจุดเริ่มต้นแต่มาเปลี่ยนใจตอนช่วงม.5 ม.6 เนี่ยแหละรู้สึกว่าเราไปไม่ไหวจริงๆแต่ไม่เป็นไรความฝันยังไม่ไปไหนวันนี้เราจะมาทดสอบกันผมจะทำข้อสอบ TPAT 1ก็คือความถนัดแพทย์ซึ่งปีนี้ความพิเศษของมันคือเป็นปีแรกเนี่ยที่เขาไปรวมกับข้อสอบทปอซึ่งคืออะไรไม่รู้นั่นแหละมันคือตรงนี้เพราะว่าผมก็จำมาประมาณนั้นแต่เดี๋ยวจะมาลองทำกันซึ่งเหมือนข้อสอบเขามี3พาร์ทมันจะมีชาวปัญญาเชื่อมโยงแล้วก็จริยธรรมวันนี้ที่เลือกให้ก็คือจริยธรรมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันมีทั้งหมดกี่ข้อนะวันนี้20 ข้อครับ20 ข้อข้อแรกพี่สาวของท่านป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและขอร้องท่านว่าไม่ให้พาไปโรงพยาบาลเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรท่านควรทำอย่างไรไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยที่หม่าเคยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยเกิดนะการไปโรงพยาบาลพี่สาวกำลังคิดผิดอยู่กอไก่รับทราบสิ่งที่พี่สาวบอกแต่พาไปโรงพยาบาลขอไข่ให้แพทย์อธิบายว่าทำไมต้องเข้าโรงพยาบาลคอควายรับทราบสิ่งที่พี่สาวบอกและไม่พาไปโรงพยาบาลงองูพาพี่สาวไปโรงพยาบาลโดยไม่ฟังอะไรจอจานอธิบายและโน้มน้าวพี่สาวเข้าไปโรงพยาบาลผมตัดคอควายกับงองูทิ้งก่อนผมว่าควรพาไปโรงพยาบาลแต่ว่าพาพี่สาวไปโรงพยาบาลโดยไม่ฟังอะไรก็ดูใจร้ายไปหน่อยเพราะว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วไงเราควรให้เขาแบบสบายใจที่สุดคนเป็นโรคเนี่ยเรื่องของจิตใจกับอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญให้แพทย์อธิบายว่าทำไมต้องพาไปเข้าโรงพยาบาลไม่รับทราบสิ่งที่พี่สาวบอกแต่พาไปโรงพยาบาลเราว่าตัวเราต้องไปคุยกับหมอแล้วก็อธิบายแล้วก็โน้มน้าวพี่สาวไปโรงพยาบาลว่ะคือเราแบบต้องคิดถึงอารมณ์คนไข้เป็นสำคัญสุดจะไปบังคับเขามันก็ใช่เรื่องป่ะขอต่อครับจอจานอธิบายและโน้มน้าวให้พี่สาวไปโรงพยาบาลถูกต้องครับอาจารย์ไอ้ยาขออธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือ autonomy ของแพทย์นะครับหรือว่าความเอกลักษณ์ของแพทย์ก็คือว่าถ้าผู้ป่วยปฏิเสธห้ามบังคับก็คือข้อกอไก่ถึงงองูก็จะมีความบังคับกันหมดเลยส่วนข้อกอไข่เนี่ยก็คือให้แพทย์โน้มน้าวได้แต่ว่าญาติผู้ป่วยอะไรเงี้ยต้องโน้มน้าวเองก่อนเลยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดใช่ข้อ2คนไข้รายหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและอยากทราบผลตรวจแต่ญาติขอร้องไม่ให้แพทย์บอกผลตรวจแก่ผู้ป่วยท่านควรทำอย่างไรเดี๋ยวนะท่านแป๊บนึงผมกำลังเคาะก่อนคนไข้ใน1 เป็นระยะสุดท้ายและอยากทราบผลตรวจแต่ญาติขอร้องไม่ให้แพทย์ของผลตรวจเป็นป่วยเราเป็นหมอแล้วงงอยู่กูมีใครอยู่สวัสดีครับคุณหมอมานี่คุณหมอแล้วเนี่ยโอเคเราเป็นหมอนะกอไก่แนะนำให้ไปตรวจกับแพทย์ท่านอื่นขอไข่อธิบายให้ญาติฟังว่าผู้ป่วยมีสิทธิ์จะทราบผลตรวจคอควายไม่บอกผลตรวจตามที่ญาติขอร้องคองูบอกผู้ป่วยถึงผลตรวจทางอ้อมจอจานบอกผู้ป่วยว่าไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงจอจานตัดทิ้งบอกผู้ป่วยถึงผลตรวจทางอ้อมตัดทิ้งถ้าคนไข้มีสติสัมปชัญญะแบบรับรู้ได้เราว่าเราควรบอกแพทย์ท่านอื่นตัดทิ้งขอไข่ครับอธิบายให้ญาติฟังว่าผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทราบผลตรวจถูกต้องครับผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะทราบว่าตัวเองเป็นอะไรครับแค่โกหกหรือปกปิดแล้วก็ต้องอธิบายให้ญาติเข้าใจเพื่อจะป้องกันการเกิดปัญหาต่อมาเยี่ยมตามที่คิดข้อ3ถ้าท่านเป็นแพทย์เพศชายวันหนึ่งมีคนไข้ผู้หญิงแต่งตัวโป๊พยายามเข้าใกล้และถามเรื่องเชิงชู้สาวท่านจะทำยังไงเป็นข้อสอบที่ยากสุดในชีวิตภาพมาไม่ผมอ่านผมทำอะไรผมคิดภาพตามอยู่แล้ว
ช้อยกอไก่ตั้งสติตรวจตามปกติขอไข่บอกคนไข้ไม่ให้ทำเช่นนี้คอควายเรียกพยาบาลอยู่ในห้องตรวจด้วยงองูไม่ตรวจให้คนไข้จอจานใช้วาทศิลป์ในการพูดไม่ให้ถามเรื่องส่วนตัวไม่ตรวจไม่น่าใช่บอกให้คนไข้ไม่ทำเช่นนี้เหรอแต่งตัวโป๊ของเราอาจจะไม่ได้โป๊ของเขาก็ได้หรือเปล่าผมว่าไม่ใช่ไม่น่าไปบอกให้คนไข้เรียกพยาบาลมาอยู่ในห้องตรวจด้วยแล้วบอกให้พยาบาลเอาผ้ามาคลุมก็ดูเหมาะสมนะถ้าเป็นผมจะแบบคุณวันฤดีเข้ามาหน่อยสิคุณช่วยเอาผ้าไปคลุมคนไข้คนนี้ เขาไม่ได้ทำตัวไม่เหมาะสมเขาแต่งตัวโป๊เขาพูดจาเชิงชู้สาวใส่มึง แลกลายไหมคือคนยากว่ะใช้วาทศิลป์ในการพูดไม่ให้ถามเรื่องส่วนตัวคุณคนไข้ครับผมว่าเราไปตรวจกันต่อดีกว่าไหมจ๊ะเนี่ยว่าวาทศิลป์ใช้วาทศิลป์ดูไม่น่าใช่ว่ะเพราะว่าวาทศิลป์มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกขึ้นมากันง่ายๆนะตั้งสติตรวจปกติไม่ใช่แต่ทิ้งก่อนตอนนี้เหลือเรียกพยาบาลมาอยู่ในห้องกับใช้วาทศิลป์ว่ะขอกินโคโคเคแบบ สดชื่น อันนี้ขอไม่ปิ้นนี่ขอไม่ปิ้นนะซื้อกันได้นี่ซื้อกันได้สดชื่นได้ด้วยเชี่ยนี่ยากว่ะเดี๋ยวนะกูว่าขอควายว่ะเรียกพยาบาลมาอยู่ในห้องตรวจด้วยถูกต้องดิวะพยาบาลต้องอยู่ในห้องตรวจอยู่แล้วขอควายมาแบบท้ายครับ ถูกต้องครับ ใน การตรวจผู้ป่วยนะครับต้องมีบุคคลที่3อยู่ด้วยใช่ไหม เอาหรออันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันเวลาเราตรวจหมอต้องมีพยาบาลอยู่ด้วยใช่ครับน่าจะฟีลว่าแบบเป็นพยานกันการตรวจมันมีอะไรอย่างเงี้ยข้อ4ข้อใดเป็นการตั้งใจฆ่าที่บาปน้อยที่สุด What ฆ่าหนูเพื่อใช้ในการวิจัยฆ่าพยาธิเพื่อรักษาผู้ป่วยป่านักโทษคดีฆ่าข่มขืนต่อเนื่องฆ่าสัตว์ที่มาจากฟาร์มปศุสัตว์ฆ่ายุงที่มากัดฆ่าพยาธิผมรู้สึกว่าพยาธิมันยังไม่ใช่เป็น สิ่งมีชีวิตจริง เป็นเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตคนละแบบแล้วก็ใช้เพื่อรักษาผู้ป่วยด้วยการรักษาผู้ป่วยเนี่ยการฆ่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเกลืออยู่ในตุ่มแต่การรักษาผู้ป่วยเนี่ยเหมือนน้ำที่เทลงไปเมื่อเราเทลงไปเยอะเนี่ยน้ำมันก็จะไม่เค็มคมมากกูฟังธรรมะมาการทำบาปคือเกลือ ๆแบบเกลือ ชีวิตเราเป็นตุ่มนะถ้าเราทำดีเยอะใครบอกว่ากบบาปไม่ได้ไม่จริงเพราะเราเทน้ำเยอะรสชาติเกลือไม่ออกนี่ฟังธรรมะมาธรรมะกระตุกจิตกระชากใจธรรมะกระตุกจิตกระชากใจดันแดง ไปกลับมาเรื่องนี้ก่อนฆ่าพยาธิเพื่อรักษาผู้ป่วย ถูกต้องครับ นี่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ฆ่าพยาธิตรงเนี้ยผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิตได้เพื่อการช่วยเหลือเขามาข้อ5นักกีฬาคนใดทำตัวไม่เหมาะสมเฮ้ยช้อยอย่างดีอาจารย์หมออ่านวันพีซอะไรเนี่ยลูฟี่ไม่มั่นใจในตัวเองแต่ก็ลงแข่งโซโลขาเจ็บเลยให้เพื่อนไปแข่งแทนซันจิไม่มีสมาธิเลยขอเปลี่ยนตัวอูซบถอนตัวเนื่องจากไม่มีผู้สนับสนุนบรูคตั้งใจแข่งให้แพ้เพื่อไม่เจอชาติเดียวกันคำถามมันแปลกมากเลยว่ะยากเหมือนกันนะลูฟี่ไม่มั่นใจในตัวเองแต่ก็ลงแข่งก็ได้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยเหมือนลิเวอร์พูลอะไม่มั่นใจว่าจะชนะแมนยูแต่ก็ลงแข่งแล้วออกมา 7-0 เป็นไง โซโลขาเจ็บเลยให้เพื่อนไปแข่งแทนก็ถูกต้องเปล่าวะแต่ถ้าแข่งกีฬาหมากรุกก็ไม่ถูกเพราะนั่งได้เขาจะเมนชั่นขาครับอูซบถอนตัวเนื่องจากไม่มีผู้สนับสนุนก็เป็นไปได้ก็กูไม่พร้อมไม่มีเงินของตัวเองอะบางทีการบินไปแข่งมันก็เหนื่อยปะวะต้องไปกู้บรูคตั้งใจแข่งให้แพ้เพื่อไม่เจอเนี้ยไม่แฟร์เว้ยบรูคตั้งใจให้ตัวเองแพ้เพื่อไม่เจอชาติเดียวกันอาจารย์บรูคได้แพ้เพื่อไม่เจอชาติเดียวกันเป็นตอนสุดท้ายครับเฉลยนะครับก็คือเป็นอูซบเฮ้ยครับถอนตัวเนื่องจากไม่มีผู้สนับสนุนเพราะถือว่าเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมอูซบถอนตัวเนื่องจากไม่มีผู้สนับสนุนพี่เด็กไทยนักกีฬาที่ผมรู้จักเยอะมากเขาไม่มีเงินน่ะแล้วเขาต้องบินไปแข่งเขาไปเก็บตัวเขาไม่ไหวไงก็แฟร์ปะวะอันนี้ในแง่อุซบนี้อาจจะเหมือนว่าไม่มีสปอนเซอร์ไม่เล่นดีกว่าบรูคตั้งใจแข่งให้แพ้เมื่อไม่เจอชาติการเด่นประโยชน์ส่วนรวมของชาติไงแล้วทำไมเราไม่เอาชาติตัวเองอะเข้าไปให้ลึกที่สุดอะอย่างน้อยคือสมมุติเราเป็นไทยรอบต่อไปเราจะไปเจอไทยแต่ว่ารอบนี้เราเจอญี่ปุ่นทำไมเราต้องยอมแพ้ญี่ปุ่นเพื่อให้ญี่ปุ่นไปเจอไทยอีกทีนึงทำไมเราไม่เอาไทยไปเจอกันเองเพื่ออย่างน้อยไทยได้เข้ารอบต่อไปแน่นอนนี่คือประโยชน์ส่วนรวมถูกปะไม่ผิดอันนี้พูดจริงพี่ไม่ยอมพี่ไม่รับไม่ได้พี่ไม่รับได้พี่ได้ครึ่งข้อ6หากรับนักเรียนได้1คนเข้าเรียนแพทย์คุณจะเลือกใครในตัวเลือกต่อไปนี้
เรามาดูสไตล์ข้อสอบนี้นะเริ่มจับทางมันได้แล้วคืออันนี้เราต้องเลือกเด็กคนนี้1 คนที่มาเป็นแพทย์แต่ทั้งหมดเนี่ยคือสอบผ่านแล้วเราเป็นสอบสัมภาษณ์แล้วน้องคนแรกมีความเมตตาประทับใจความเมตตาของแพทย์ที่รักษาตนในวัยเด็กอันนี้เป็นไม่ได้ติ๊กไปก่อนทุนเรียนดีแต่ขัดสนอยากมีอาชีพมั่นคงอยากมีอาชีพมั่นคงอาชีพอื่นเยอะแยะแพทย์มีความจำศีลปัญญาเป็นเลิศแพทย์มีความจำไม่เกี่ยวหวานอยากเรียนนิเทศแต่ดันทำคะแนนชีวะได้อันดับ1ประเทศก็เลยมาเป็นไม่เกี่ยวก็อยากเรียนนิเทศก็ไปงานที่ตัวเองละพอแพทย์เนี่ยต้องใช้ความรักในอาชีพสูงมากอันนี้ตัดทิ้งแน่นอนปลาเดินตามรอยมารดาที่เป็นแพทย์ตามรอยมารดาที่เป็นแพทย์ระหว่างตามรอยมารดาเนี่ยก็อาจจะเห็นสิ่งที่แม่ทำเพื่อคนไข้แต่ชลลี่ดันประทับใจความเมตตาของแพทย์ที่รักษาตนโดยตรงชลลี่ประทับใจความเมตตาของแพทย์ที่รักษาตนเองโดยตรงเลยเฮ้ยฉันอยากเป็นหมอเหมือนเขาอ่ะเพราะเขาช่วยชีวิตฉันไว้นะฉันช่วยเหลือมนุษย์เพื่อมนุษย์ให้มากกว่านี้กอไก่แม่เราชายครับคือแรงขับดันในชีวิตมันจะมากเพราะว่าเราป่วยโดยตอนเด็กแล้วฉันรอดชีวิตมาเพราะหมอคนนี้ฉันอยากช่วยคนอื่นต่อฉันอยากเซฟชีวิตคนอื่นต่อถูกต้องครับเพราะว่าแพทย์เป็นอาชีพที่มั่นคงเรียนเก่งพ่อแม่เป็นหมอไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่เป็นหมอจะเป็นหมอเนี่ยต้องมีความอุทิศตนต้องมี passion ในการที่จะเป็นหมอมีความเมตตาข้อ 7 ผู้ป่วย2 รายรอรับการบริจาคไตและต้องเลือกรักษาเปลี่ยนไตให้เพียงคนเดียวก่อนท่านจะพิจารณาจากอะไรจึงจะเหมาะสมที่สุดกอไก่ใครที่ได้ไตใหม่แล้วได้คุ้มค่าต่อตัวเขาเองมากกว่าขอไข่ใครมีอาการของโรคที่รุนแรงกว่าขอควายใครมาก่อนได้ก่อนงองูใครฐานะดีกว่าได้ก่อนจอจานใครมีฐานะทางสังคมสูงกว่าได้ก่อนฐานะทางสังคมตัดทิ้งฐานะทางดีกว่าได้ก่อนตัดทิ้งใครที่ได้ไตใหม่แล้วคุ้มค่าต่อตัวเขาเองมากกว่าจะไปรู้ได้ยังไงวะว่าใครได้แล้วคุ้มค่าวัดไม่ได้น่าจะเป็นอาการของโรคที่รุนแรงกว่าหรือเปล่าต้องช่วยคนที่เป็นอาการของโรครุนแรงกว่าหรือเปล่าก็ต้องเซฟชีวิตแพทย์ชีวิตสำคัญที่สุดขอไข่เป็นตอนสุดท้ายใครมีอาการโรคที่รุนแรงกว่าเป็นตอนสุดท้ายครับถูกต้องครับเราให้ผลว่าต้องแยงตามเป็นซี่ครับสมมติถ้าไม่ได้เปลี่ยนไตแล้วจะตายเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงถึงแก่ชีวิตกับพิการเนี่ยก็จะให้คนที่แบบไม่ได้เปลี่ยนแล้วจะตายก่อนประมาณนี้ครับข้อ 8 หญิงอายุ30 ปีปวดท้องน้อยปวดท้องนิดเดียวนะปวดท้องน้อยท้องน้อยแพทย์วินิจฉัยผิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมะเร็งรังไข่จึงตัดสินใจผ่าตัดรังไข่ท่อนำไข่และมุดออกโดยไม่ได้บอกญาติเฮ้ยเมื่อผ่าออกแล้วไม่เจอมะเร็งพักฟื้น3 วันถึงหายดีพบว่าไม่สามารถมีลูกได้โดยผู้หญิงคนนี้กำลังแต่งงานกับแฟนของเธอเชี่ยบทดังมันเนี่ยแฟนจึงเริ่มตีตัวออกห่างเชี่ยโอ้โห4 บรรทัดแต่พล็อตแบบโคตรแน่นอ่ะเรื่องนี้แม่งดรามาติกโคตรผู้ชายที่ทิ้งแฟนในยามลำบากแสดงในความเห็นแก่ตัวผิดไม่เกี่ยวเลยเขาเลยแค่ทำดีที่สุดแล้วผิดเพราะทำไม่ดีเพราะว่าส่วนใหญ่มันต้องเห็นสิว่ามีมะเร็งถึงจะผ่าเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจก่อนว่าชิ้นน่ะเป็นเนื้อร้ายแล้วถึงแบบตัดสินใจผ่าการสื่อสารระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยคงผิดพลาดไม่ผิดแต่บอกว่าผ่าขนาดนี้หมอและโรงพยาบาลควรยอมรับผิดช่วยเหลือตามขั้นตอนทางการแพทย์งองูต้องยอมรับผิดก่อนแล้วก็ช่วยเหลือเขาชดใช้ถูกต้องครับเมื่อหมอผิดก็คือต้องยอมรับแล้วก็ช่วยเหลือแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ผิดกันหรอกตรวจมะเร็งอันนี้เป็นเคสแบบโหมันต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจมันยากมากข้อ 9 แท็กซี่เปิดไฟว่างแต่ไม่รับผู้โดยสารแล้วบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาฉุกเฉินถ้าอยากไปจริงๆต้องจ่ายเงินเพิ่ม50 บาทถามว่าแท็กซี่ควรยึดถือสิ่งใดมากที่สุดกอไก่ยึดมั่นในหน้าที่ขอไข่ความซื่อสัตย์คอควายความยุติธรรมของผู้ประกอบการงองูรายได้กับเวลาเสียไปมันคุ้มหรือไม่จอจานความสมดุลระหว่างลูกค้าแท็กซี่กับลูกค้าแท็กซี่แล้วเกี่ยวอะไรกับกูวะเดี๋ยวนะเกี่ยวอะไรกับหมอวะจริยธรรมไงความเป็นมนุษย์มนุษย์คิดในมุมจริยธรรมมนุษย์ยุติธรรมผู้ประกอบการตัดทิ้งรายได้ที่เสียเวลาไปมันคุ้มค่าหรือไม่ความสมดุลระหว่างแท็กซี่กับลูกค้าผิดกอไก่ความยึดมั่นในหน้าที่เพราะอาชีพแพทย์หน้าที่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีช่วงเวลาที่ฉุกเฉินต้องอุทิศให้กับประชาชนคำตอบก็คือความซื่อสัตย์ครับมันก็คือความซื่อสัตย์ทำไมก็คือต้องไม่โกงแล้วถามหมอไหมวะหมอต้องไม่โกงหมอต้องซื่อสัตย์ถ้าหมอต้องยึดมั่นในหน้าที่ป่ะทำตาม job description เลยต้องทำอยู่แล้วแต่มึงไปชาร์จเงินเพิ่มก็ไม่ได้คือการรักษาเรียกเงินเพิ่มเพื่อทำตามหน้าที่อยู่แต่ว่าชั่วคือตอนนี้เดี๋ยวนะปรับ mindset ใหม่คือเราต้องสวมวิญญาณเขาเป็นหมอเข้าไปในตัวเราก่อนแล้วคิดแบบมุมหมอว่าหมอที่ดีต้องทำยังไงประมาณนั้น mindset ของข้อสอบนี้ข้อ 10เพื่อนสนิทของคุณเพิ่งเลิกกับแฟนหลังจากคบมา5 ปีโดยที่ไม่มีเรื่องอะไรเขาวงเล็บแฟนเพื่อนเพื่อนสนิทของคุณเพิ่งเลิกกับแฟนเขาแฟนเพื่อนบอกว่าตัวเพื่อนเนี่ยสนใจแต่ตัวเองและครอบครัวมากไปจึงทนไม่ไหวคุณทำอย่างไรเกี่ยวอะไรกับหมอวะเนี่ย
วิธีแก้ไง กอไก่อาสาไปคุยกับแฟนเพื่อนให้ไม่ดี อันนี้ไม่เหมาะสมนะ ดูไม่ดี ดูไม่ดีไม่ถูกต้องขอไข่รับฟังและบอกให้อดทน เราจะบอกแฟนเพื่อนเรายังไงคอควายบอกว่าเป็นบทเรียนในการเลือกคู่ครองอ้าวมึงด่าเพื่อนมึงเองเลยเหรอพี่คองูเข้าใจแต่บอกว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนกับแฟนต้องเคลียร์กันเองจอจานเข้าใจและรับฟังบอกให้เพื่อนเราปรับปรุงตัวไม่เกี่ยวรับฟังแล้วบอกให้อดทนผิดง่ายอันนี้งองูเข้าใจแต่บอกว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนกับแฟนต้องเคลียร์กันเองมันเรื่องของเขาเอ้ยเดี๋ยวได้คิดใน mindset แพทย์เนี่ยเราต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ป่าวะแต่นี่มันแนวเสือกแล้วมันไม่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วนะช่วยให้เขารักกันแต่มันไม่เกี่ยวอะดีเทลของคนคบกันมันมีเยอะมาก5 ปีอะเพราะฉะนั้นในมุมแพทย์เนี่ยควรไปอ่านวิจัยป่ะตอนเนี้ยอันนี้มุมหมอนะถ้าตอบในมุมมาร์ทผมตอบงองูเข้าใจแต่บอกว่าเป็นเรื่องที่แฟนกับเพื่อนต้องเคลียร์กันเองแต่ตอบในมุมแพทย์กอไก่อาสาไปคุยกับแฟนเพื่อนให้แพทย์อาสาไงอยากยื่นมือเข้าไปช่วยก่อนแบบเดี๋ยวไปลองคุยให้ก่อนอย่างน้อยอ่ะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ mindset เพราะว่าตอบงองูเนี่ยมันดูว่ามึงอ่ะเป็นไม่ต้องเอามันอยู่ในข้อสอบนี้ก็ได้อ่ะเพราะว่ามันมนุษย์ตอบงองูอยู่แล้วเป็นมนุษย์อ่ะเดี๋ยวเป็นหมาไปยุ่งเรื่องของเขาอ่ะเป็นหมาแต่นี่เราจะเป็นหมอไงเราไม่อยากเป็นหมากอไก่ ตอบงองูครับเรื่องระหว่างคนอื่นรับฟังได้แต่ว่าไม่ควรก้าวไก่ครับ ไอ้เชี่ยก็จริยธรรมทั่วไปนะ เชี่ยกูต้องดำเนินข้อสอบนี้ด้วย mindset ไหนเนี่ยกูงงมากเลยบางข้อก็เป็นมนุษย์ปกติคือตอนแรกผมคิดว่าผมงองูแน่ๆแหละแต่แบบรู้สึกว่าคนบนโลกใบนี้ก็ตอบงองูหมดแล้ววะแต่หมอเนี่ยต้องอาสาไปคุยให้หรือเปล่ามาดูข้อต่อไปไปข้อ11 ตอนนี้กี่ข้อแล้วครับ 10ผิดไป3 ซึ่งจริงๆนะครับมันจะมีทั้งหมด100 ข้อใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง จริงๆมึงทำข้อสอบนี้ได้ข้อละครึ่งนาทีกว่า เชี่ยอ่านยังไม่จบเลย เออ 11ลินดากำลังเดินทางบนทางเท้าเพื่อไปโรงเรียนตามปกติขณะที่ลินดาแชทกับเพื่อนไม่ทันระวังก็มีรถจักรยานขับมาอย่างเร็วหักหลบลินดาและพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทางและสลบไปถ้าเห็นด้วยกับประเด็นไหนมากที่สุดคนไทยส่วนมากมีนิสัยมักง่ายทำให้สังคมไม่เป็นระเบียบผมว่าข้อ 1มันกว้างไปหน่อยว่ะที่อยู่ดีไปเหมารวมว่าคนไทยมักง่ายไม่เป็นระเบียบวะกอไก่ไงก็ผิดขอไข่การขับขี่จักรยานยนต์บนทางเท้าเป็นเรื่องผิดกฎหมายควรได้รับโทษขอควายผู้ขับขี่จักรยานยนต์ควรระมัดระวังกว่านี้คนขับรถบนจักรยานได้รับบทเรียนที่สะสมแล้วไม่น่าใช่จอจานลินดาไม่คนออกข้อสอบส่วนตัววะจอจานลินดาไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือบนทางเท้าอ่ะโทรศัพท์มือถือบนทางเท้าเนี่ยเห็นด้วยนะแต่มันยังไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญของอันนี้ขับขี่จักรยานบนทางเท้าเป็นเรื่องที่กฎหมายรู้ว่าผิดแต่ว่าประเด็นผู้ขับขี่ควรระมัดระวังมากกว่านี้คอควายผู้ขี่จักรยานยนต์ควรระมัดระวังมากกว่านี้ ใช่ขอไข่ครับเพราะว่าสำหรับแพทย์ในกฎหมายเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด เชี่ย ๆไอ้แต่คมว่ะนี่ ไม่คุมขนลุกเลย ขอไข่เหรออ๋อการขับขี่จักรยานยนต์บนทางเท้า เป็นเรื่องที่กฎหมายควรได้รับโทษ ผมจับได้ละตอนนี้ที่จับได้คือคิดว่าเราเป็นหมอคิดว่าเรารักโลกและคิดว่าเรายึดมั่นในกฎหมายประมาณนี้ข้อ12เป็นเรื่องที่รู้ดีว่าการขายของย่านประตูน้ำนั้นขายราคาชาวต่างชาติเพราะย่านใจกลางเมืองคมนาคมสะดวกมีโรงแรมตั้งอยู่มากมายและบางร้านเนี่ยก็มีการคิดราคาแยกระหว่างคนไทยกับชาวต่างชาติท่านยังคิดเห็นว่าอย่างไรค่าเงินบาทไทยอ่อนกว่าค่าเงินต่างประเทศมากการขึ้นราคาจึงไม่ส่งผลต่อชาวต่างชาติมากนักขอไข่เป็นเรื่องที่คุมยากเนื่องจากอุปสงค์อุปทานตรงระแวกนั้นคอควายพ่อค้าแม่ค้าควรจะมีจรรยาบรรณในการตั้งราคาขายงองูชาวต่างชาติมีไหวพริบและสามารถหาร้านซื้อขายสินค้าที่ราคาย่อมเยาของเขาเองได้จอจานรัฐบาลควรเข้ามีบทเรื่องนี้เพราะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศค่าเงินบาทไทยอ่อนเนี่ยผิดเลยอุปสงค์อุปทานก็เป็นไปได้นะแต่ว่ามันขายแยกราคา สเปค ว่ะ ราคา หรือรัฐบาลควรเขามีบทบาทเรื่องนี้วะเพราะค้าแม่ค้าควรมีจรรยาบรรณในการตั้งราคาซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองเราต้องรักษาทุกคนในมาตรฐานเท่ากันขอควายเพราะค้าแม่ควรมีจรรยาบรรณในการตั้งราคา ถูกต้องครับเพราะว่าต้องใช้มาตรฐานเดียวกันในแบบนี้ โหเป๊ะด้วยว่าเฉลย13ปาณีกับมีนาเมื่อสนิทกันเครียดว่ะเหนื่อยว่ะข้อสอบนี้ปวดหัว เพราะว่ามันต้องเป็นคนดีหรือเปล่ามึงเลยคิด ว่าอึดอัดอะรู้สึกอึดอัดไหมรู้สึกอึดอัดไปหมดเลยอะปาณีกับมีนาเป็นเพื่อนสนิทกันทั้งสองคนเนี่ยทำเรื่องขอยื่นรับทุนเรียนดีแต่ยากไร้ซึ่งในปีนี้มีแค่ทุนเดียวในวันสัมภาษณ์อาจารย์จึงถามถึงความเห็นของแต่ละคนมีนาจึงตอบตามตรงว่าปาณีอ่ะใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่เหมาะที่จะได้รับทุนการศึกษาแต่ปาณีไม่พูดอะไรนอกจากชื่นชมมีนาเชดในที่สุดมีนาก็ได้รับทุนนี้ท่านมองประเด็นสำคัญโหมีนาไม่อย่างดาร์กกอไก่มีนาไม่สมควรพูดตัดสินเพื่อไม่ให้รับทุนมีนาตอบคำถามได้ชัดเจนตรงประเด็นตัดทิ้งคอควายปาณีเป็นคนจิตใจงามงองูอาจารย์ผู้สัมภาษณ์ไม่ควรถามพาดพิงผู้สมัครคนอื่นจอจานอาจารย์ควรใช้วิจารณญาณมากกว่านี้จอจานผิด
อาจารย์ไม่ควรถามพาดพิงคนอื่นบ้างวะว่าอาจารย์อ่ะงงงูอาจารย์อ่ะยุ่งไม่เข้าเรื่องไปถามพาดพิงคนอื่นทำไมวะ ไม่ควรถาม2คนนี้ ไม่ควรถาม2คนนี้ว่าอีกคนเป็นยังไงเว้ยถามคนสัมภาษณ์พององูอาจารย์ผู้สัมภาษณ์ไม่ควรถามพาดพิงผู้สมัครคนอื่น ข้อนี้เฉลยคือก็ไก่ครับน่าจะเป็นฟีลว่าพูดเรื่องของตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าแพทย์ส่วนมากอ่ะก็มีความเห็นว่าข้ององูเป็นข้อที่ถูกเหมือนกันเพราะว่าถือว่าอาจารย์มีไบแอสข้อนี้ก็เป็นข้อที่ถกเถียงกัน ผมตอบงอจอแล้วกันอาจารย์แม่งมั่วหมดอะมีจินตนาการมากกว่านี้ด้วยอาจารย์อะ 14 จากกระแส Ice Bucket Challenge มีบริษัทจ้างให้นายแท็กฮิออนให้ไปท้า Ice Bucket บุคคลที่มีอำนาจถ้าคนที่ถูกท้า Ice Bucket บริษัทจะจ่ายเงินให้นายแท็กยอนนายแท็กยอนควรพิจารณาอย่างไรกอไก่สมควรทำเช่นนั้นจริงหรือขอไข่มีคนที่ให้ไปแอบแฝงหรือไม่คอควายเป็นงานทำตามกระแสที่ไร้สาระไม่ใช่ Ice Bucket Challenge เขามีทำเพื่อรณรงค์โครงการหนึ่งสร้างความรับรู้เกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนคนที่ทำมันต้องบริจาคเงินด้วยอะไรสักอย่างซึ่งผมว่ามีประโยชน์ไม่เป็นไรสาระงองูสมควรแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไรวะผิดทำแล้วได้เงินก็ไม่เสียหายอะไรผิดขอไข่วะมีคนที่ได้ผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่กับกอไก่พิจารณาว่าสมควรทำเช่นนี้จริงหรือมันก็เป็นชาเลนจ์น่ะบุคคลที่มีอำนาจเขาก็มาทำชาเลนจ์ได้ดิไม่เป็นไรเลยขอไข่มีคนที่ได้ผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ เฉลยของอันนี้นะครับข้อกอไก่ครับว่าสมควรทำเช่นนี้จริงหรือเปล่าเขาให้ผลมาตรงเรื่องการจะจ่ายเงินนะครับแต่อันนี้ก็เป็นข้อที่มีการถกเถียงเหมือนกันเขามีคนถกเถียงว่าข้อขอไข่ก็มีการตอบได้เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจ สมควรทำเช่นนี้จริงหรือสมควรที่จะเรียกรับเงินตั้งแต่แรกหรือเปล่านี่คือเฉลยเขาหรือเปล่ามึงควรเห็นเงินเป็นที่ตั้งแต่แรกหรือเปล่า ไม่ควรเห็นเงินเป็นที่ตั้งประเด็นนี้อยู่ที่เงินใช่ไหมเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือเงินเป็นเรื่องรองห้ามเห็นแก่เงิน ถึงข้อสอบทำข้อสอบนี้ห้ามเห็นแก่เงินเลย ห้ามมองเงินเป็นหลักใช่ 15 ชายคนหนึ่งมีอาการทางจิตนั่งบนรถเมล์แล้วเอาของมาวางเก้าอี้ตัวข้างๆสักพักมีหญิงชราเดินเข้ามาแต่ชายคนนั้นไม่เอาของให้ออกให้นั่งได้มีวัยรุ่นถ่ายคลิปประจานทางเน็ตท่านคิดอย่างไรกอไก่ของที่ว่าอาจจะเป็นของคนอื่นขอไข่วัยรุ่นทำถูกแล้วไปประจานเขาจะได้อายผิดอันนี้ตัดทิ้งขอควายชายคนนี้ป่วยทางจิตวัยรุ่นไม่ควรทำเช่นนี้ถูกไปก่อนงองูเป็นเรื่องสิ่งที่ส่วนบุคคลวัยรุ่นไม่ควรทำเช่นนี้ทำถูกแล้วคนอื่นจะไม่เอาเยี่ยงอย่างผิดของที่ว่าเป็นของคนอื่นก็ผิดชายคนนี้ป่วยทางจิตวัยรุ่นไม่ควรทำเช่นนี้คอควายครับ ตอบงองูครับเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลมันไม่ควรทำเช่นนี้ก็เหมือนว่าเป็น PDPA ครับ CDPA เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดจรรยาบรรณแพทย์หรือว่าถ้ารู้อะไรก็ต้องเก็บไว้ ในแง่สิทธิและกฎหมายเหมือนเดิมกฎหมายเป็นที่ตั้ง มัน ข้อ 16 กรณีที่มีเพจใน Facebook ลงรูปประจานการรับน้องที่ไม่เหมาะสมต่อลงเพจ จานอีกครับ การกระทำเช่นนี้เป็นอย่างไรไม่เหมาะสมเพราะเป็นอะไรเมื่อสิทธิส่วนบุคคลตอบได้เลยเนี่ยแล้วเอาใหม่ๆแล้วเล่นข้อไก่เหมาะสมสะท้อนให้รู้เหมาะสมเพราะคนอื่นจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างไม่เหมาะสมเพราะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทำให้คนอื่นเสียหน้าผิดเหมาะสมเพราะจะได้ประจานให้ละอายผิดงอจอตัดทิ้งก่อนคอควาย ถูกต้องครับก็เหตุผลที่เขาเฉลยมาคือข้อ 67เลยครับก็เหมือน PDPA กฎหมายเป็นที่ตั้ง ข้อ 17 กรณีนักศึกษาแพทย์ใส่เสื้อกาวไปรับประทานอาหารในโรงอาหารรวมของมหาวิทยาลัยสิ่งที่ควรพิจารณาคืออะไรกอไก่ไม่เป็นไรชุดไหนก็เหมือนกันผิดขอไข่ไม่ควรทำเพราะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อวิชาชีพคอควายความเป็นแพทย์มีผลต่อการยอมรับในสังคมงองูใส่เสื้อกาวไปที่อื่นสมควรแล้วหรือจอจานควรจะการให้เหมาะสมตามกาลเทศะคอควายผิดกอไก่คอควายผิดแน่นอนงองูใส่เสื้อกาวไปที่อื่นสมควรแล้วหรือสมควรแล้วหรือสมควรแล้วหรือเหรอ สมควรแล้วหรือ ใส่เสื้อกาวที่สมควรแล้วหรือ ไม่ถอดไว้ที่ห้องตรวจ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดเชื้อเปล่างองูอะเหนื่อยวะ อันนี้เฉลยนะครับตอบต่อจานครับควรแต่งกายให้เหมาะสมตามกาลเทศะโดยเหตุผลนี้เพิ่มเติมที่เขาแทรกเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือนักศึกษาแพทย์เนี่ยจริงๆห้ามใส่กาวออกนอกโรงพยาบาลเพราะว่าเรื่องการสกปรกแล้วก็การติดเชื้อนะครับแล้วก็การไปช่อชีวิตของคนอื่นด้วย คือเราแค่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสอนกันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อที่เพื่อนบอกว่ามีคนเถียงกัน ก็คือข้ององูเหมือนคำด่าข้อจาจานเหมือนคำสอน ก็มีหลายอันนะที่เป็นประมาณนี้คืออาจจะต้องเฉียงมากตอนทำ 18 มีกลุ่มคนมาวิจารณ์ละครน้ำเน่าที่ตบตีแย่งพระเอกท่านคิดอย่างไรกอไก่ควรพูดถึงสิ่งดีมากกว่าวิจารณ์ขอไข่ละครน้ำเน่ามีไว้ดูแค่นั้นจบไม่ใช่ผมว่ายังไงมันก็ผมว่าซึมซับอยู่แล้วคอควายดีแล้วมีคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่งองูเราควรมองคนที่ประโยชน์มากจอจานประชาชนคนอื่นแยกแยะได้อยู่แล้วเขาถามเขาต้องการอะไรเนี่ยคำถามเนี่ย
เขาต้องการให้เราแสดงออกด้านไหนวะเขาจะมองการตบ ยังไง การตบครั้งนี้เพราะแดงติดมีแผลเปิดหรือเปล่าต้องเย็บไหมต้องทำแผลไหมต้องล้างแผลไหมซึ่งมันทำให้เป็นประโยชน์ได้ละครตบตีก็วิเคราะห์ไปในเชิงบวกได้แผลของนางเอกที่อยู่บนใบหน้าพระเอกเป็นแผลสดเปิดต้องควรทำแผลล้างด้วยน้ำเกลืองั้นงองูเราควรมองคนที่เป็นประโยชน์บ้าง เฉลยข้อนี้นะครับคือข้อกอไก่ครับ ก็คือว่าการวิจารณ์การพูดสิ่งที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วอันนี้ข้อ 70นะครับมีการถกเถียงเรื่องข้อกอไก่กับคอควายครับแต่ว่าทางเฉลยที่เขาให้มาข้อกอไก่ครับ ทำไมเขาวิจารณ์ได้สำหรับมุมพี่อะงานอะไรวิจารณ์ได้หมดเลยเว้ยถ้าวิจารณ์บนเบสแบบเหตุและผลนะบางทีอะสิ่งวิจารณ์มันก่อให้เกิดการพัฒนานะเว้ยสมมติคนไข้ไม่ดูแลตัวเองหมอว่าทำแบบนี้ไม่ถูกนะคนไข้ควรจะนอนเร็วกินของงดกินของมันทำไม มันดื่มแล้ว อ๋อทำไมเชี่ยงงวะงงนี่งงแล้ววะข้อ 19มีมี่ดาราสาวชื่อดังมีข่าวไปท้องกับแคนดาราชายจนมีลูกจึงส่งผลต่อชื่อเสียงมีมี่ท่านคิดอย่างไรกอไก่ควรตรวจ DNA ก่อนวิจารณ์ขอไข่มีมี่ไม่รู้จักป้องกันตัวเองคอควายเป็นความผิดของมีมี่คนเดียวงองูแคนคนรับผิดชอบจอจานแคนสามารถมีลูกได้ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งจอจานผิดงองูผิดคอควายผิดถ้าจะมองย้อนกลับไปเพื่อไปแก้ไขในอดีตเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วผมว่าเหมือนไม่รู้จะพูดเรื่องป้องกันตัวเองไปทำไมก็มันป้องกันไม่ได้แล้วไงเพื่อนเราควรตรวจ DNA ไปเลยก่อนวิจารณ์ว่าใช่เปล่าวะจบกอไก่ตัว DNA ครับเฉลยข้อนี้นะครับก็คือข้ององูครับแคนเขารับผิดชอบเขาแค่ให้เขียนว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ คิดเห็นยังไง ไม่ควรวิจารณ์แล้วก็ข้อนี้พอมีคนตอบงองูกับจอจานเพราะว่าอาจารย์หมอที่เฉลยออฟฟิเชียลเป็นงองูการรับผิดชอบในที่นี้เพื่อนผมให้ผลว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่ารับผิดชอบเรื่องว่าท้องแต่หมายถึงว่ารับผิดชอบเรื่องข่าวมาพูดว่าอะไรยังไง รับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ ที่ตอบในมุมว่าแพทย์คนหนึ่งมองเหตุการณ์นี้แล้วแอคชั่นที่ตอบไปมันจะควรจะเป็นยังไงสำหรับผมข้อสอบที่ทำวันนี้มันไปได้หลายทางมากคือมันไม่มีข้อไหนที่แบบตัดช้อยได้ผิดไปเลยก็เลยงงบางทีแบบข้อที่มั่นใจว่าผิดแน่ๆว่าแคนคนรับผิดชอบเนี่ยคือหมายถึงว่าหมอจะไปบอกว่าเหตุการณ์นี้เราได้ข่าวเราเสพข่าวฉบับหนึ่งมาว่าสงสัยอักษรมอท้องกับดาราคอเราจะบอกเลยไหมว่าคอรับผิดชอบสิคำตอบของมึงคือเฮ้ยเดี๋ยวรอความจริงมันออกมา ปรากฏ แล้วเราค่อย วิจารณ์ คิดเห็น ใช่แต่เรายังไม่รู้เลยไงว่าข่าวเนี้ยมันจริงหรือไม่จริงเนอะป่ะแล้วสมมติว่าเราจะไปบอกว่า ไม่จริงหรือไม่จริงมันก็ส่งผลแล้วไงแอคชั่น อ้าวรู้แต่หมายถึงว่ามีนี่ส่งผลอยู่แล้วเพราะเป็นผู้หญิงมีข่าวว่าท้องตัวแคนเองก็ส่งผลดีถ้าทั้งหมดเป็นเรื่องปลอมหมดเลยเราเป็นในฐานะประชาชนเราจะไปบอกได้ไงว่าแคนคนรับผิดชอบทำไมอันนี้งงว่ะในบรรดาข้อเนี้ยในทั้งหมดเนี่ยข้อเนี้ยผมแปลกใจสุดว่าทำไมถึงเขาตอบเฉลยว่าแคนคนรับผิดชอบเชี่ยปวดหัวว่ะไม่อยากทำแล้วเหนื่อยข้อสุดท้ายมารถเมย์คันหนึ่งสภาพเก่าแต่ยังวิ่งอยู่เกิดประสบอุบัติเหตุทำให้คนบาดเจ็บหัวหน้ากรมขนส่งควรทำอย่างไร ใช้คันเดิมต่อไป ลาออก ปัจจุบัน กอไก่ลาออกแสดงรับผิดชอบถูกขอไข่ลาออกนี่ปัญหาไว้ก่อนผิดไม่ลาออกเพราะอยู่เพื่อแก้ปัญหาผิดรู้อยู่แล้วว่าสภาพเก่าสิ่งที่ควรทำควรเริ่มโครงการขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนไม่ใช่รอให้คนเกิดอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บก่อนค่อยมาแก้ปัญหาไม่ลาออกเพราะคนขับผิดตนไม่ผิดไม่ลาออกเพราะอุบัติเหตุมันสู่วิสัยผิดข้อกอไก่ลาออกแสดงรับผิดชอบเราทาย ข้อควายครับไม่ลาออกเพื่ออยู่แก้ปัญหาเพราะว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบในการแก้ปัญหาอาจจะโยนเคสคนไข้หรือเปล่ามึงเป็นคนตัดสินใจที่ใช้รถรุ่นเก่าคนหลักการแต่สำหรับผมก็มองว่าเรื่องนี้รถเมย์สภาพเก่ามึงควรประเมินอยู่แล้วว่ามึงเป็นหัวหน้ากรมขนส่งงานคืออะไรงานคือก็ตรวจสอบรถสิแล้วทำไมต้องรอให้คนบาดเจ็บก่อนมันผิดในแง่วางแผนแต่มันไม่ได้ผิดในแง่แก้ปัญหาแต่คนบาดเจ็บไปแล้วนะเขาไม่มีความรับผิดชอบแล้วผมว่าคนใหม่ก็ทำได้มึงอยู่ของเดิมมึงทำให้เกิดปัญหานี้ได้คนใหม่ทำไมจะแก้ปัญหาไม่ได้มันก็น่าคิดแต่ก็นี่ผมจะเป็นเรื่องนโยบายเรื่องความรับผิดชอบไงกูไม่ค่อยเห็นแพทย์ที่เขาโยนเคสผมไม่ทำนะเคสนี้ผมเหนื่อยกูก็เลยที่ไม่แปลกมากเลยว่ะเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องราวของกรมขนส่งแล้วแฟกต์นั่นคือว่ามึงปล่อยให้รถวิ่งมาในแย่อยู่แล้วมันคือเหมือนการบริหารองค์กรพ้นตำแหน่งไปพ้นตำแหน่งไปเลยเพราะมึงเหมือน CEO ที่ไม่บกพร่องในหน้าที่เขาก็จะทำแบบนี้เพราะมึงคือ CEO ที่บกพร่องในหน้าที่แต่คุณจะเอาเหตุการณ์ที่ตัดสินใจในเหตุการณ์นี้มาตัดสินในมุมมองของแพทย์ได้หรอวะมันแปลกเนาะคือเขาแล้วก็ผมก็เข้าใจมุมพี่ว่าคนไข้
เราโยนเคสไม่ได้ผมเข้าใจนะสมมุติว่าถ้าเป็นเหตุการณ์เนี้ยเป็นเรารักษาคนไข้ มึงก็จะไม่โยนเคส ผมก็จะไม่เลือกต่อว่าผมลาออกบอกว่าผมจะรักษาแก้ปัญหาเขาให้ถึงที่สุดก่อน แล้วผมรับผิดชอบโดยการอะไรสักอย่างหนึ่งคือสรุปคือที่ทำมา 20 ข้อเนี่ยมีการเถียงกันเยอะมากต่อให้แบบเนี่ยอยู่กัน 3-4 คนก็ยังเถียงกันเองเลยแล้วก็บางทีก็ไม่เข้าใจบางทีก็โอเคพอรับได้แต่มันเป็นข้อสอบที่ผ่านมาไม่มีการเฉลยเกิดขึ้น แต่ว่ามีอาจารย์แพทย์ต่างๆเนี่ยออกมาเฉลยซึ่งเขาเฉลย based on 6 ข้อที่เขาสรุปมาเนี่ยผมจะอ่านให้ฟังนะซึ่ง6ข้อนี้มันคือสิ่งที่เขาเรียนกันมาง่ายๆข้อ1เขาบอกเขาเน้นประโยชน์ของผู้ป่วยสูงสุดข้อที่2คือจะเน้นต้องไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับอันตรายใดๆเพิ่มขึ้นข้อ3ผู้ป่วยมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะรู้สาเหตุและการป่วยของตัวเองและเลือกวิธีการรักษาตามความเหมาะสมข้อ4การรักษาต้องอาศัยความบริสุทธิ์ยุติธรรมไปตามสมมติฐานของโรคของผู้ป่วยและแต่ละคนอย่างแท้จริงข้อ5ทั้งผู้รักษาและผู้ดูแลพยาบาลและคนไข้ต่างมีเกียรติสมควรได้รับการปฏิบัติกันอย่างมีเกียรติข้อ6แพทย์และพยาบาลต้องไม่ปิดอาการป่วยของผู้ป่วยควรให้ผู้ป่วยรับรู้ความหนักเบาของอาการป่วยตามความจริงแต่ทั้งนี้ต้องดูความเหมาะสมอย่างอื่นประกอบเช่นสภาพจิตใจผู้ป่วยด้วยประมาณนี้ซึ่งผมได้เท่าไหร่ใน20 ข้อสรุปนับก่อน9 เต็ม20ก็เกือบถึงแบบว่า average นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ50-70ไม่ผิดหวังตัวเองว่ะอันนี้ก็เถียงกันไปก็อย่าไปซีเรียสเนาะเราว่ามันคุยกันเพื่อก่อเผื่อแบบอนาคตมีใครได้ไปทำข้อสอบหรืออะไรอีกเนี่ยก็มาเหมือนเอาทริคไปใช้หรืออะไรกันลองคิดกันดูว่าแบบไหนถูกคิดแบบนี้ถูกคิดแบบนี้ไม่ถูกรวมไปถึงใครที่เคยสอบข้อสอบความถนัดแพทย์หรือมีประสบการณ์แล้วก็แบบเคยทำข้อนี้มามันคิดแบบนี้ยังไงลองคอมเมนต์มาแล้วก็แชร์กันหน่อยเผื่อว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วจะเป็นประโยชน์แบบในการไปสอบครั้งต่อไปหรือน้องๆจะไปสอบความถนัดแพทย์จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้รวมไปถึงน้องๆที่อยากเรียนหมอไปลองทำซะความถนัดแพทย์รู้เรื่องเราจะรู้ว่าตัวเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ถ้าใครอยากให้ผมทำข้อสอบอะไรอีกก็บอกมากำลังสนุกนะแต่อันเนี้ยคิวขมวดแล้วเนี่ยปวดหัวแต่ว่ามีข้อสอบอะไรที่สนุกน่าสนุกส่งมาให้หมดไป9/20วันนี้ตกว่ะเศร้าว่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่เทปหน้าจ้า